12강은 하나님은 왜 멀리 계신가? บทสุดท้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าพระเจ้าทำไมพระเจ้าทรงอยู่ไกลนะครับ 하나님이 좀 가까이 계시면 좋은데 ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ชิดกับเราก็ดี 왜 멀리 계신가? แต่ทำไมพระเจ้าทรงอยู่ไกลนะครับ 이번에는 그 말씀을 좀 เราจะ 나눠보겠습니다. แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าเรื่องตำนานนะครับ 사도행전 4장 12절 다른 이로서는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간에 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라. 인간이 불행한 것은 하나님을 떠나 있기 때문입니다. 하나님을 떠난 생활이 불행을 가져다주고 마는 것입니다. 예. กิจการบทที่4ข้อที่12ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย เพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้น ไม่โปรดให้เรามีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า มนุษย์ไม่มีความสุขก็เพราะได้พรากจากพระเจ้า แล้วทำไมมนุษย์ถึงไม่สามารถพบพระเจ้าด้วยตัวเองได้ 사실은요, 하나님이 멀리 계신 게 아니라 우리가 멀리 가 있는 거예요, 지금. จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ทรงอยู่ไกลแต่เราอยู่ใกล้กับพระเจ้าครับ 그러니까 영성은 우리 중심에 예수님이 계신 거라고 했습니다. ผมว่าก่อนอธิบายว่าชีวิตไฟจริงยังคือพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเราเป็นศูนย์กลางนะครับ 우리가 하나님이 우리에게 우리 안에 계시기만 하면 ถ้าพระเจ้าทรงอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายเป็นศูนย์กลางชีวิตของเรา 영성은요 사실은 자동으로 회복됩니다. ชีวิตไฟจิตวิญญาณนั้นก็ฟื้นฟูชีวิตไฟจิตวิญญาณก็เติบโตโดยอัตโนมัตินะครับ 왜냐하면요 เพราะว่า 사랑은 지식이 아니에요. เพราะว่าความรักนั้นไม่ใช่ความรู้นะครับ 사랑은 능력입니다. ความรักนั้นคืออำนาจสูงสุดนะครับ 그 사람이 내 안에만 있으면 ถ้าเรามีความรักกับคนอื่น 사랑의 능력이 나타나는 거예요. ปรากฏความรักของความรักนะครับ 자, 그러면 어떤 말씀인가 ถ้าอย่างนั้น 보겠습니다. เราจะดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยนะ 1번 ครับ 전체 다 읽으세요. 그러면 왜 인간은 스스로 하나님을 만날 수 없는 것일까요? 첫째, 하나님을 떠났기 때문입니다. 인간이 하나님을 떠났다라는 말은 영이 죽은 상태에 있습니다. 에베소서 2장 1절에 너희 허물과 죄로 죽었던 너희를 살리셨도다. 이것은 하나님의 영이 떠났다는 뜻입니다. 본래 인간은 하나님의 영이 함께 했습니다. 타락한 이후 하나님의 영이 떠나 죽은 영이 되고 말았습니다. 그래서 늘 피의 제사가 없으면 당장 저주받게 될 뿐 아니라 하나님의 영이 떠나니 사단의 영이 그 영을 주관하게 되는 것입니다. 창세기 1장 27절에 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고 고린도전서 2장 12절 우리가 세상의 영을 받지 아니하고 오직 하나님께로 온 영을 받았으니 이는 우리로 하여금 하나님께서 우리에게 은혜로 주신 것들을 알게 하려 하심이라. 원래 가지고 있던 인간의 지식과 지혜마저 어두워져 하나님의 뜻을 모르게 되었습니다. 데살로니가 후서 2장 10절에서 12절에 불의의 모든 속임으로 멸망하는 자들에게 이 말이니 이는 저희가 진리의 사랑을 받지 아니하여 구원함을 얻지 못함이니라. 이러므로 하나님이 유혹을 저희 가운데 역사하게 하사 거짓 것을 믿게 하심은 진리를 믿지 않고 불의를 좋아하는 모든 자로 심판을 받게 하려 하심이니라. 그러므로 하나님의 말씀을 받아도 깨달을 수 없게 된 것입니다. 고린도후서 4장 4절에서 5절에 그 중에 이 세상 신이 믿지 아니하는 자들의 마음을 혼미케 하여 그리스도의 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 함이니 그리스도는 하나님의 형상이니라. 우리가 우리를 전파하는 것이 아니라 오직 그리스도 예수의 주 되신 것과 또 예수를 위하여 우리가 너희의 종된 것을 전파함이라. 1. เพราะว่ามนุษย์ได้ละทิ้งพระเจ้าจึงเป็นสภาพวิญญาณที่ตายแล้วเนื่องจากมนุษย์ได้ละทิ้งพระเจ้าเอเฟซัสบทที่2ข้อที่1ถ้าทั้งหลายตายโดยการละเมิดและการบาปของท่านแต่เดิมทีมนุษย์อยู่ร่วมกับพระวิญญาณของพระเจ้าหลังจากมนุษย์ได้ละทิ้งพระเจ้าจึงทำให้ถูกแยกจากพระเจ้าและกลายเป็นวิญญาณที่ตายแล้วดังนั้นถ้าหากไม่มีพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ไม่เพียงที่จะได้รับการถูกสาปแช่งเท่านั้นในกรณีของคาอินแต่พระวิญญาณของพระเจ้าก็จะจากไปด้วยและ
วิญญาณของซาตานก็จะมาปกครองชีวิตของเราปฐมกาลบทที่1ข้อ27พระเจ้าจึงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง1โครินธ์บทที่2ข้อที่12เราไม่ได้รับวิญญาณของโลกแต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้าเพื่อจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าประทานแก่เรา2เทสโลนิกาบทที่2ข้อ10ถึง12และอุบายชั่วทุกอย่างสำหรับพวกที่จะต้องพินาศเพราะเขาไม่ได้รักความจริงเพื่อจะรอดได้เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงให้การรุ่มหลงมาถึงพวกเขาให้เขาเชื่อสิ่งที่เท็จเพื่อทุกคนที่ไม่เชื่อความจริงแต่ยินดีในการอธรรมจะถูกพินาศเพราะฉะนั้นแม้จะรับพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็จะทำให้ไม่สามารถเข้าใจได้2โครินธ์บทที่4ข้อ4ถึง5คือในกรณีของพวกเขาพระของยุคนี้ได้ทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดมนไปเพื่อไม่ให้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐคือเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้ทรงพระชนผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้าเพราะว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเองแต่ประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและประกาศว่าตัวเราเองเป็นทาสของท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่พระเยซู 그러니까 우리가 왜 하나님이 멀리 계시냐면은 ทำไมเรารู้สึกว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้กับเรา 하나님이 멀리 계신 게 아닙니다. จริงๆแล้วไม่ใช่พระเจ้าทรงอยู่ใกล้กับเรานะครับ 제가 한국에서 이제 그 해마다 태풍이 몇 개씩 한국을 지나갑니다. ที่เกาหลีปีละพายุหลายๆรอบผ่านไปแล้วเกาหลีนะครับ 근데 그때마다 제가 기도를 합니다. ตอนนั้นผมอธิษฐานกับพระเจ้าว่า 우리가 시골이다 보니까 농사 짓는 분들이 많아요. ก็จริงๆแล้วผมรับใช้คริสตจักรในชนบทก็เลยสมาชิกหลายๆคนทำงานได้นานนะครับ 태풍이 지나가면 농산물이 다 망칩니다. ถ้าพายุผ่านไปก็ผลไม้หรือข้าวสวยก็ล้มลงนะครับ 뉴스에 나옵니다. ในเข้า 이번에는 아주 정면으로 지나간다고 뉴스에 나옵니다. ทีวีบอกว่าพายุนี้ก็ผ่านโดยตรงในหมู่บ้านของอาจารย์นะครับ 그때마다 제가 새벽에 손을 들고 기도합니다. ตอนนั้นผมอธิษฐานยกมือด้วยกันนะครับ 하나님 이번에 태풍이 빗나가게 해달라. ขอพระเจ้าทรงปกป้องดูแลสมาชิกของเรา 여러 번 기도도 안 합니다. ไม่ใช่อธิษฐานไล่ๆรอบ 한 번만 기도합니다. อธิษฐานอย่างเดียว 그리고 다음에 뉴스를 봅니다. แล้วก็ดูทีวีนะครับ 빗나갑니다. พระเจ้าทรงปกป้องดูแลสมาชิกด้วยนะครับ 태풍이 신기하게 피해갑니다. พายุมาแล้วแต่ว่าพายุไม่ทำลายผลไม้หรือข้าวสารสำหรับสมาชิกของเรานะครับ 한 번도 기도의 응답이 안 들어준 적이 없습니다. พระเจ้าทรงสดับฟังและตอบคำอธิษฐานตลอดนะครับ 아멘. อาเมน 왜냐? 하나님이 멀리 계신 게 아니고 เพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงอยู่ใกล้กับเรา 우리가 하나님을 떠났기 때문에 그런 거예요. เพราะเราออกจากพระเจ้า 근데 하나님한테 다가가면 ถ้าเราเข้าจิตกับพระเจ้า 태풍도 빗나가게 하시고 พายุก็มาไม่ได้ 우리 한번 손을 드시고 ยกมือแบบนี้นะครับ 태풍도 빗나간다. พายุ어떻게พายุไปแล้วพายุไปแล้ว 오케이? โอเค 예. 두 번째, 그래서 영적인 존재인 인간은 하나님을 만나기 위해 노력하고 있습니다. 그것이 종교심입니다. 인간에게만 영이 있으므로 하나님을 찾는 본능이 있습니다. 또한 진실하면 하나님을 만날 수 있다고 생각한 사람들은 진실해지려고 노력했으나 더 실패하고 마는 것입니다. 어떤 이들은 종교를 가지면 되는 줄로 알고 열심히 종교의 대상을 찾아 종교 생활을 해보았습니다. 그러나 성경은 여기에 대해서 다음과 같이 말씀하고 있습니다. 마태복음 12장 43절에서 45절 더러운 귀신이 사람에게서 나갔을 때에 물 없는 곳으로 다니며 쉬기를 구하되 얻지 못하고 이에 가로되 내가 나온 내 집으로 돌아가리라 하고 와보니 그 집이 비고 소재되고 수리되었거늘 이제 가서 저보다 더 악한 귀신 7을 데리고 들어가서 거하니 그 사람의 나중 형편이 이전보다 더욱 심하게 되느니라. 즉 종교로도 죄의 문제가 해결되지 않습니다.
그리고 선악과의 세계를 이해하지 못해 반복적인 죄를 계속해서 짓게 되었습니다. 그래서 근본적인 죄의 문제는 여전히 존재하게 되었습니다. 철학으로도 인간이 하나님을 만나려고 하였으나 실패하고 더 허무한 인간으로 전락되고 말았습니다. 골로새서 2장 8절에서 9절에 누가 철학의 헛된 속임수로 너희를 노략할까 주의하라. 이것이 사람의 유전과 세상의 초등학문을 쫓음이요 그리스도를 쫓음이 아니니라. 그 안에는 신성의 모든 충만이 육체로 거하시고 즉 이 모든 것의 원인은 인간들의 원죄가 무엇인지를 잘 몰랐기 때문입니다. 2. เพราะฉะนั้นมนุษย์มีจิตวิญญาณจึงพยายามที่จะแสวงหาพระเจ้าผ่านทางศาสนา ก็เพราะว่ามนุษย์มีจิตวิญญาณดังนั้นสัญชาตญาณในการแสวงหาพระเจ้า เพราะพวกเขาคิดว่าถ้าพูดถึงความจริง เขาจะสามารถพบพระเจ้าได้ เขาพยายามพูดถึงความจริง แต่เขาก็ยิ่งล้มเหลวลง บางคนคิดว่าศาสนาเป็นสิ่งที่ต้องยึดไว้ และพวกเขาก็พยายามอย่างหนักที่จะค้นหาความหมายของศาสนา โดยการดำเนินชีวิตพึ่งพาในศาสนา แต่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มัทธิวบทที่ 12 ข้อ 43 ถึง 45 เมื่อผีโสโครกออกมาจากใคร แล้วมันก็ท่องเที่ยวไปในถิ่นในกันดารน้ำเพื่อแสวงหาที่จะหยุดพัก แต่เมื่อไม่พบมันจึงกล่าวว่าข้าจะกลับไปที่บ้านของข้าที่ข้าจากมานั้น และเมื่อมาถึงก็พบว่าบ้านนั้นว่างถูกปัดกวาดและจัดเป็นระเบียบ มันจึงไปพาผีอื่นอีก7 ตัวที่ร้ายกว่ามันมาเองเข้าไปอาศัยอยู่ที่นั่น แล้วในที่สุดคนนั้นก็ตกอยู่ในสภาพที่เลวร้ายกว่าตอนแรก คนในยุคชั่วร้ายนี้ก็เป็นอย่างนั้น ศาสนาไม่สามารถแก้ไขปัญหาของความบาปได้ และไม่เข้าใจถึงเรื่องผลของความดีและความชั่ว จึงทำสิ่งที่ผิดซ้ำๆเรื่อยไป เพราะปัญหาของความบาปเป็นรากฐานที่ยังคงอยู่ในชีวิตของมนุษย์ นักปราชญ์ได้กล่าวว่ามนุษย์พยายามที่จะพบพระเจ้า แต่ไม่สามารถพบกับพระเจ้าได้ ดังนั้นทุกสิ่งที่มนุษย์พยายามทำทั้งหมดจึงไม่มีความหมายเลย 그러니까 우리가 하나님이 왜 멀리 계시냐면 ทำไมพระเจ้าทรงอยู่ไกลกับเรา 우리가 하나님을 떠난 거라는 거죠. หมายความว่าเราออกจากพระเจ้าแล้วครับ 하나님이 멀리 계신 게 아니라는 จริง 거죠. ๆแล้วไม่ใช่พระเจ้าทรงอยู่ไกลกับเรา 그런데 이 하나님을 만나려고 자꾸 그래서 노력을 하라는 거예요. เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามพบพระเจ้าอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ 영성이 회복된다는 것은 하나님을 자꾸 만나려고 해야 됩니다. การฟื้นฟูไฟจิตวิญญาณของเรามีความหมายว่าเราพยายามพบพระเจ้าอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะครับ 제가 왜 사람들을 잘 안 만나냐면요. ผมบอกแล้ว3 ครั้งใช่ไหมครับ เหตุผลที่ผมไม่อยากพบเพื่อนเรา 왜냐하면 เพราะว่า 하나님을 만나기가 바쁘다니 하나님 만나기도 바쁘다니까. เพราะว่าผมจริงๆแล้วผมไม่มีเวลาที่พบพระเจ้า 하나님을 만나야 되는데 자꾸 사람 만나면 안 되거든요. จริงๆแล้วผมต้องการอยากพบพระเจ้า 그래서 제가 사람을 안 만나는 เพราะ 거예요. ฉะนั้นผมอยากพบเพื่อนเรานะครับ 여기 우리 저기 같이 온 우리 권사님이 이 저기 여자 권사님이 이렇게 기독교 서점을 운영하십니다. ก็มาสองคนมีมัคคณายก2 คนมาด้วยใช่ไหมครับมัคคณายก2 คนทำธุรกิจเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะครับ 근데 권사님이 저보고 그러면 왜 목사님 안 오냐고 맨날 그럽니다. คนมัคคณายกบอกถามว่าทำไมอาจจะมาเยี่ยมของเรา 제가 권사님 자꾸 만나면 하나님 못 만나요. ข้าพเจ้าตอบว่าถ้าผมไปเยี่ยมที่นั่นบ่อยๆผมไม่มีเวลาที่พบพระเจ้า 그래서 안 만나는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นผมไม่ไปที่เยี่ยมที่นั่นนะครับ 우리는 하나님 만나려고 자꾸 노력을 하셔야 돼요. เราต้องพยายามพบพระเจ้าอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ 영성을 회복한다는 것은 하나님 만나면 회복되는 거예요. การฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา 이 ถ้าเราสามารถฟื้นฟูกับจิตวิญญาณของเราเราพบพระเจ้านะครับ 이 말은요 단순한 얘기지만 굉장히 중요한 얘기. คำพูดนี้ก็ง่ายแต่สิ่งมีความหมายสิ่งที่สำคัญมากนะครับ 왜냐하면 평상시 하나님을 만나 놔야 เพราะว่าวันธรรมดาเราต้องพบพระเจ้า 여러분들에게 올 수가 있지요. พระเจ้าทรงอันนี้누가 여기 태국에 있는 선교사님들한테 올 수가 있다. 목사님이요? 예, 내가. 네. อาจารย์
ถ้าอาจารย์พบพระเจ้าใช่ไหมถ้าอาจารย์ไม่พบพระเจ้าอาจารย์ไม่สามารถมาที่นี่ใช่ไหมครับหมายความว่าอาจารย์พยายามพบพระเจ้าดังนั้นอาจารย์มาที่นี่ได้นะครับ 아멘. 자, 이제 마지막 3번. จะสุดท้ายนะขั้นแรกที่3นะครับ 세 번째, 구원. 영적 순결한 자, 구원받지 못한 사람은 절대로 하나님을 만날 수가 없습니다. 먼저 구원을 받아야 하나님을 알 수 있습니다. 거듭나지 않고는 하나님을 볼 수 없습니다. 요한복음 3장 3절에서 5절에 예수께서 대답하여 가라사대 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. 니고데모가 가로되 사람이 늙으면 어떻게 날 수 있었나이까? 두 번째 모태에 들어갔다가 날 수 있었나이까? 예수께서 대답하시되 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 물과 성령으로 나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수 없느니라. 물은 깨끗하게 하는 상징으로 유대인들에게는 희생 제사에 있어서 없어서는 안 될 요소이다. 특별히 제사장은 몸을 씻지 않고는 언약의 피를 갖고 성소에 들어갈 수 없었으며 SNF에서 개종자를 받아들일 경우 물 세례를 행하던 관습이 있었다. 또한 세례 요한은 사람들에게 죄 사함을 받기 위한 회개를 촉구하였고 이러한 촉구를 받아들여 죄를 회개한 자에겐 물로 세례를 주었다. 물은 여러 가지 해석이 있을 수 있지만 공통적인 점은 깨끗하게 한다는 것이다. 구원이란 예수님의 십자가로 죄 사함으로 구원받지만 그 후에 짓는 죄는 물과 성령으로 거듭나야 됨을 말한다. 그래야 사단의 죄악에서 벗어나 해방되어 자유를 얻는 것을 말한다. 오직 구원은 하나님의 은혜로만 가능하다. 그래서 우리는 그 은혜 받을 만한 조건을 만들어야 된다. 에베소서 2장 8절에서 9절에 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. 행위에서 난 것이 아니니 이는 누구든지 자랑치 못하게 함이니라. 하나님은 왜 멀리 계신가? 우리의 죄 때문입니다. 이 죄의 속성을 정확히 알아야 우리는 하나님과 가까이 할 수가 있는 것입니다. 그리고 하나님의 말씀이 깨달아집니다. 예. 3. ผู้ที่ยังไม่ได้รับความรอดจะไม่มีวันพบพระเจ้าแต่ต้องได้รับความรอดก่อนถึงจะได้รู้ถึงพระเจ้าได้คุณไม่สามารถมองเห็นพระเจ้าได้โดยปราศจากการบังเกิดใหม่ยอห์นบทที่3ข้อที่3ถึง5พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าคนใดไม่ได้เกิดใหม่คำว่าเกิดใหม่คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้านิโคเดมัสทูลพระองค์ว่าคนชราจะเกิดใหม่ได้อย่างไรจะเข้าในท้องของแม่ครั้งที่2แล้วเกิดใหม่ได้หรือพระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าใครไม่ได้เกิดจากน้ำและพระวิญญาณคนนั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้น้ำเป็นสัญลักษณ์ถึงการกระทำที่เป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ในการถวายเครื่องบูชาสำหรับชาวยิวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปุโรหิตไม่ชำระชีวิตให้บริสุทธิ์ก็ไม่สามารถเข้าไปในสถานที่บริสุทธิ์ได้และธรรมเนียมปฏิบัติในการรับบัพติศมาในน้ำหากยอมรับการเปลี่ยนศาสนาในเอ็กซเนียนอกจากนี้ยอห์นผู้ให้บัพติศมาได้เรียกร้องให้คนทั้งหลายกลับใจใหม่ก็เพื่อได้รับการอภัยโทษบาปและให้บังเกิดด้วยน้ำแสดงเห็นถึงการกลับใจใหม่ในบาปน้ำสามารถตีความได้หลายอย่างแต่สิ่งที่เหมือนกันคือการชำระให้สะอาดความรอดหมายถึงการเขนของพระเยซูคริสต์ช่วยไถ่บาปแทนชีวิตของเรานำมาสู่การได้รับการอภัยจากพระเจ้าจำเป็นจะต้องบังเกิดใหม่ด้วยน้ำและพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อที่จะหลุดพ้นจากความบาปของซาตานและถูกปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระโดยพระคุณแห่งความรอดของพระเจ้าเท่านั้นเอเฟซัสบทที่2ข้อ8ถึง9เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วโดยพระคุณโดยทางความเชื่อความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่านแต่เป็นของประทานจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อให้ใครอวดได้ทำไมพระเจ้าจึงอยู่ไกลเพราะบาปของเราต้องรู้คุณสมบัติของบาปนี้อย่างชัดเจนเพื่อที่เราจะได้ใกล้ชิดพระเจ้าและเราเข้าใจถึงพระวจนะของพระเจ้า อาเมน 자, 그러면 다양한 우리가 마지막으로 이 하나님을 가까이 하게 되려면 깨끗해져야 된다는 거예요. ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายว่าถ้าเราอยู่กับพระเจ้าอย่างใกล้ชิดต้องชีวิตของเราทั้งหลายต้องบริสุทธิ์นะครับ 그러면 깨끗해진다는 게 어떤 의미인가를 생각해 봐야 돼요. ถ้าอย่างนั้นขอให้เราทั้งหลายคิดว่า
ความบริสุทธิ์มีความหมายคืออะไรนะครับให้สาการให้สาคือมีความหมายว่าอะไรครับ 깨끗해진다라는 얘기는요. 하나님과 가까워져야 된다는 거예요. การสาหรือความบริสุทธิ์หมายความว่าอยู่ใกล้กับพระเจ้าอย่างใกล้ชิดมากนะครับ 하나님과 가까워지면요 깨끗해져요. การที่เราทั้งหลายอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างใกล้ชิดมากชีวิตของเราทั้งหลายสะอาดและบริสุทธิ์ด้วยครับ 하나님과 멀어지면요 더러워져요. ถ้าเราทั้งหลายอยู่ไกลกับองค์พระผู้เป็นเจ้าชีวิตของเราทั้งหลายสกปรกนะ 그러면 여러분 죄가 뭘까요? 죄가 พี่น้องทั้งหลายถ้าอย่างนั้นความบาปนั้นคืออะไรครับ 하나님과 뭐 한 게 죄예요? ความนั้นคือให้แยกจากกับองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ 멀어진 게 죄예요. 멀어진 게. ความบาปนั้นคือการที่เราแยกจากกับพระเจ้าคือความบาปนะครับ 나는 죄 짓고 싶지 않아요. จริงๆแล้วผมไม่อยากทำความผิดต่อพระพักของพระ 그래서 เจ้าครับ 사람을 안 만나는 거예요. เพราะฉะนั้นผมไม่อยากพบเพื่อนของผมนะครับ 사람 자꾸 만나면 죄져요. ถ้าผมเจอกับเพื่อนบ่อยๆผมทำผิดอย่างแน่นอนนะครับ 왜냐면 하나님 만날 시간이 좁아지고 없어지거든요. 자꾸. เพราะว่าถ้าผมพบเพื่อนบ่อยๆไม่มีเวลาที่พบพระเจ้า 저는요 죄 짓고 싶지 않아요. จริงๆแล้วผมไม่อยากทำผิดต่อพระพักของพ 그래서 ระเจ้า 사람을 안 만나는 거예요. เพราะฉะนั้นผมไม่อยากพบเพื่อนนะครับ 여러분들도 죄 짓지 않기를 축원합니다. อวยพรพี่น้องทั้งหลายไม่ทำผิดต่อพระพักของพระเจ้านะครับ 우리가 깨끗해지려면 진짜 하나님 가까워지면 되는 거예요. จริงๆแล้วถ้าจิตใจของเราทั้งหลายมีความปรารถนาว่าชีวิตของชาติชีวิตของผมยังสะอาดต่อพระพักของพระเจ้าต้องอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้ายังใกล้ชิดด้วยนะครับ 우리 한국 선교사님들은 지난번에 산으로 가라는 얘기 했죠. เมื่อก่อนผมสมณะนำสมณะว่าเราต้องขึ้นไปภูเขานะครับ 그 산이 하나님이잖아요. ภูเขานั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้า 환란 날에 예루살렘에도 머물지 말고 산으로 가라고 했어요. ตอนที่เราตอนที่อยู่ในความทุกข์ทรมานในโลกนี้อย่าอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มแต่ต้องขึ้นไปภูเขานะครับ 제가 지난번 그거 다 풀어드렸죠. 그 เมื่อก่อนผม 뜻을. อธิบายแล้วครับ 지난번에 좋았죠. เมื่อก่อนพี่น้องทั้งหลายเป็นอย่างไรนะครับดีไหมครับ 예. 우리 태국 목사님들은 우리 선교사님들한테 뭔 얘기인가 물어보세요. ผู้รับใช้ที่เป็นพี่น้องของเราต้องถามกับมิชชันนารีหลายๆคนว่าเรื่องนั้นคืออะไรนะครับ 자, 그러면 이제 결론을 내리겠습니다. ถ้าอย่างนั้นผมสรุปนะครับ 가나안이 왜 가나안이냐면 ทำไมเป็นคานาอันคือคานาอันนะครับ 하나님하고 최고 가까운 데가 어디라는 거예요? เป็นสถานที่อยู่ใกล้กับมากที่สุดคือที่ไหนนะครับ 가나안이에요. นั่นคือคานาอันนะครับ 여기가 하나님하고 가장 가까워요. คานาอันนั้นคือเป็นสถานที่เราอยู่ใกล้ชิดมากที่สุดนะครับ 할렐루야. ฮาเลลูยา 애굽은 최고 멀어요. เอกุมนั้นคืออยู่ใกล้กับพระเจ้า 가까워질수록 영성이 회복되고 เท่าที่เราทั้งหลายพยายามอยู่ใกล้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเราประสบกับการฟื้นฟูไฟจิตวิญญาณของเราครับ 선악과의 저주가 왜 저주일까요? ทำไมก็ผลแห่งความดีและความชั่วคือเป็นการสาปแช่งสำหรับชีวิตของเรานะครับ 선악과를 따먹음으로 하나님과 멀어졌어요. เพราะว่าถ้าเราทั้งหลายกินผลแห่งความดีและความชั่วสิ่งนั้นทำให้เราทั้งหลายแยกจากกับองค์พระผู้เป็นเจ้าหมายความว่าอยู่ไกลกับองค์พระผู้เป็นเจ้า 그러나 이 선악과의 저주를 끝내면 하나님하고 어떻게 될까요? ถ้าเราทั้งหลายคัดตานการสาปแช่งสำหรับแห่งความดีและความชั่วเราต้องทำอย่างไรนะครับ 이 선악과의 저주가 끝나면요 가까워지게 돼 있어요. ถ้าเราทั้งหลายตัดการสาปแช่งการแห่งผลแห่งความดีและความชั่วเราต้องอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างใกล้ชิดนะครับ 그래서 하나님과 가까워지려니까 ถ้าเราทั้งหลายพยายามอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างใกล้ชิด 성경의 말씀은 뭐라고 그랬냐면 พระคัมภีร์บอกว่า 우리 한번 다 따라서 합시다. ขอเราพูดตามนะครับ 길이요, ทาง 진리요, ความจริง 생명이라고 했습니다. ชีวิตแล้ว 길이라는 거예요. 길. เป็นทางนะครับทาง 그래서 이 길을 알게 된 사람은 진리를 갖게 되는 거예요. 이 길을 알게 된 사람은 ถ้าเราทั้งหลายรู้ทางนี้ 진리를 갖게 된 거예요. เรารับความจริงแล้ว 진리가 뭐냐면 ความจริงนั้นคืออะไร 그 길을 알게 된 게 진리예요. ความจริงนั้นคือเราสามารถรู้ทางนี้นะครับ 어떤 길을 알게 된 거냐면 เรารู้ทางไหนนะครับ
하나님께 가까이 가게 되는 길을 알게 된 거예요. ทั้งนั้นเราไปถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า 오늘 우리가 1박 2일 동안 하나님과 가까워지는 방법을 배운 거예요. จริงๆแล้วสามณนี้เราเรียนวิธีที่เราสามารถอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ 할렐루야. ฮาเลลูยา 할렐루야. ฮาเลลูยา 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분들 함께 할렐루야 합시다. เราร่วมกันร้องว่าฮาเลลูยานะครับ 할렐루야. ฮาเลลูยา 할렐루야. ฮาเลลูยา 할렐루야. ฮาเลลูยา 가자. ไป 빠이. ไป 빠이. ไป 우리 하나님께 영광의 เรา 박수 ต้องโมสรร 돌리겠습니다. เสริญพระเจ้าครับ 잠깐 기도할게요. อธิษฐานด้วยกันนะครับ 하나님 오늘 이 시간까지 인도해 주셔서 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเจ้าทรงนำเวลานี้ 이제 내년에 다시 말씀을 이 후편을 갖고 만날 겁니다. เราจะพบปีหน้าด้วยพระวจนะของพระเจ้า 그때까지 우리 이 말씀 갖고 하나님과 가까이 갈 수 있게 하여 ขอ 주시옵소서. พระเจ้าทรงนำเราทั้งหลายให้ดำเนินชีวิตอย่างใกล้ชิดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยพระวจนะของพระเจ้า 하나님께 가까이 가면 모든 것이 끝납니다. ถ้าเราทั้งหลายอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างใกล้ชิดเราแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้ 우리 주님께 우리 귀한 우리 선교사님 또 귀한 우리 현지 지도자들을 맡깁니다. ขอฝากชีวิตของมิชชันนารีทุกโครงการขอฝากชีวิตของผู้รับใช้ที่เป็นพี่น้องของเรา 역사에 주시고 인도에 ขอ 주시옵소서. พระเจ้าทรงกระทำชีวิตเหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและนำชีวิตของพวกเราทั้งหลายด้วย 오늘 이 집회를 위해 수고한 모든 우리 선교사님들을 축복해 주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงไว้ผมผู้ปรนิบัติสมณนี้ 우리 태국 목사님들과 지도자들을 축복해 주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงไว้ผมผู้รับใช้ทุกคนที่เป็นคนไทย 이 태국 땅의 모든 분들이 하나님과 관계가 회복되게 하여 ข 주시옵소서. อพระเจ้าทรงนำพี่น้องของเราทั้งหลายให้อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างใกล้ชิดมากด้วย 예수님의 이름으로 기도드립니다. อธิษฐานพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. 우리 하나님께 영광의 박수 돌리겠습니다. 감사합니다.